วัสดีครับทุกท่านทริปสุดเขตแดนปลายด้ามขวานวันนี้ยังเป็นตอนที่7ซึ่งจะพาทุกท่านไปชมธรรมชาติของแหล่งท่องเที่ยวสะพานไม้บานาเชิญติดตามครับ
วัสดีครับพาทุกท่านมาชมธรรมชาติที่สะพานไม้บานานะครับที่จังหวัดปัตตานีสะพานไม้บานาเดี๋ยวไปนู่นใช่ไหมเดี๋ยวไปจอดเดี๋ยวเรือมันไปเทียบเขาทำเหมือนกับนั่งมอไซค์นั่นแหละทำตัวให้ลูกตามกระโดดในกระชังกันเหรอหรือว่าที่หน้าเรือธรรมชาติมากเลยนั่งเฉยๆยกขึ้นไม่ได้ยกขึ้นแล้วทิ้งเลยไม่ได้อะไรทีกรอบไม่ดูเต็มแล้วนั่นหอย